word family คือกลุ่มของคำที่มีลักษณะคำที่เหมือนกันซึ่งอาจจะมีอักษรหรือเสียงที่คล้ายกันโดยเราสามารถออกเสียงหรือจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นจากกลุ่มคำภาษาอังกฤษนั้นๆได้ค่ะวิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน bill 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 ใบแจ้งหนี้ chill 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 ทำให้เย็น dill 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 ผักชีฝรั่ง drill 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 เจาะ fill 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 เติม frill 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 จีบขอบ grill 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 ย่าง hill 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 เนินเขา ill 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 ป่วย kill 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 ฆ่า krill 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 ตัวเคย mill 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 โรงทำแป้ง pill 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 ยา quill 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 ปากกาขนนก shrill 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 แหลม เสียงหลง sill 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 ธรณีประตู skill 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 ทักษะ spill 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 ทำหก ล้น still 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 นิ่ง swill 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 กลัว ซัก thrill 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 ตื่นเต้น till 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 จนถึง trill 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 เสียงสั่น will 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 จะ ลองฟังคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ bill chill dill drill fill frill grill hill ill kill krill mill pill quill shrill sill skill spill still swill thrill till trill will ถ้าอยากเก่งคำศัพท์อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะท่องทุกวันเก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน